และช่วงนี้เชิญรับฟัง1 นาทีกับกปทครับการฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรนั้นเป็นอีกสาเหตุสำคัญของอุบัติเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นตามแยกต่างๆทำให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินในแต่ละปีเป็นจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะตามทางแยกหรือว่าบนถนนรอบตัวเมืองที่รถมักวิ่งด้วยความเร็วสูงและยิ่งถ้าผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารไม่คาดเข็มขัดนิรภัยก็จะยิ่งอันตรายร้ายแรงมากขึ้นถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตเพราะว่าหน้าอกของผู้ขับขี่นั้นจะกระแทกกับพวงมาลัยส่วนผู้โดยสารอาจจะกระเด็นจากที่นั่งกระแทกกับตัวรถได้รับอันตรายร้ายแรงโดยมักพบอุบัติเหตุร้ายแรงจากการขับรถฝ่าสัญญาณไฟจราจรและผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้ประสบเหตุที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยดังนั้นการขับขี่ที่ปลอดภัยนอกจากต้องใส่ใจวินัยจราจรไม่ฝ่าฝืนสัญญาณไฟยังต้องไม่ละเลยการคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนั่งหรือขับรถคาดเข็มขัดนิรภัยขี่หรือซ้อนมอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกนะคะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ